สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Prima Talk นะคะแล้วในวันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆคือการดูแลความเจ็บปวดหรือว่า Pain Treatment นะคะซึ่งความเจ็บปวดจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราหลายๆคนพบเจอไม่ว่าจะเป็นจากอาการบาดเจ็บนะคะหรือว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มขึ้นว่าแต่เราจะรับมืออย่างไรนะคะในเรื่องของการดูแลแล้วก็บรรเทาความเจ็บปวดในวันนี้นะคะซึ่งจะทำให้เรากลับมามีคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะเราจะร่วมพูดคุยไปด้วยกันดิฉันสุธิดาการจนะกันตกุลรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะและผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงนาตยาอุดมศักดิ์วิสัญญีแพทย์ด้านระงับความเจ็บปวดโรงพยาบาลเซเปียนสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะตื่นเต้นมากเลยที่เราจะได้พูดคุยกันในวันนี้นะคะค่ะตื่นเต้นเช่นกันค่ะเพราะว่าความเจ็บปวดหรือว่าการดูแลด้านความเจ็บปวดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นศาสตร์ที่มีมานานแล้วแต่ว่าคือต้องบอกว่าเป็นศัพท์ที่เพิ่งบูมนะในประเทศไทยนะคะใช่ค่ะก็ยังถือว่าใหม่มากในสำหรับประเทศไทยค่ะถ้างั้นวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะเมื่อความเจ็บปวดนะคะเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายของเรานะคะแต่หลายครั้งนะคะสัญญาณเตือนนี้ก็ส่งผลกระทบมากมายในชีวิตของเราและบางทีก็อาจจะเป็นปัญหาที่อยู่กับเราไปตลอดนะคะวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า pain treatment นะคะว่าคืออะไรคะคุณหมอค่ะ pain treatment นะคะก็ถือว่าเป็นศาสตร์ใหม่นะคะที่ทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยก็ถือว่าเป็นสาขาต่อยอดนะคะอันนี้สาขาต่อยอดจากวิสัญญีแพทย์นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการระงับปวดนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะโฟกัสไปที่3อย่างคืออันแรกอาการปวดเฉียบพลันซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักในเรื่องของอาการปวดหลังผ่าตัดหรือว่าพวกอุบัติเหตุค่ะอันนี้ก็อาจไม่ใช่ปัญหามากนะคะอันที่2ก็คืออาการปวดเรื้อรังซึ่งในกลุ่มนี้เป็นปัญหาเยอะที่สุดนะคะที่เรารู้จักกันก็คือเรื่องอาการปวดหลังนะคะอาการปวดคอปวดหมอนรองกระดูกล้าวลงขานะคะหรือว่าผ่าหลังไปแล้วยังคงมีอาการปวดหลังหรือลงขาอยู่อาการปวดจากเส้นประสาทหรือว่าเป็นงูสวัสดปวดเท้าเบาหวานอะไรพวกนี้นะคะซึ่งพอมีคำว่า pain treatment หรือการเข้ามาดูแลความเจ็บปวดนั่นหมายถึงว่าศาสตร์นี้จะช่วยให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพอีกครั้งตัวนี้ที่กล่าวถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะอาการปวดแน่นอนที่สุดว่ามันทำให้เราทุกข์ทรมานนะคะซึ่งอันนี้มันกัดกร่อนทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็ยังมีผลกระทบไปถึงคนในครอบครัวด้วยถูกไหมคะแล้วก็เกี่ยวเรื่องความมั่นใจในตัวเองเกี่ยวเรื่องการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็กิจวัตรประจำวันที่เราอยากจะทำอะไรแล้วก็ทำไม่ได้อย่างนี้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นคำว่า pain treatment เนี่ยเข้ามาดูแลนะทั้งในส่วนของร่างกายแล้วก็จิตใจเลยตรงนี้ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะเพราะทุกอย่างมันย่อมไปด้วยกันโอ้ยอดเยี่ยมนะคะจริงๆแล้วนะเท่าที่กิ๊บหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามีงานวิจัยที่บอกว่า 7.5% นะคะของคนทั่วโลกทรมานกับอาการปวดหลังส่วนล่างนะคะหรือว่า low back pain รวมถึงคนไทยด้วยไหมคะคุณหมอก็จริงๆแล้วมันก็เป็นทุกคนทั่วโลกนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องสังคมเราเปลี่ยนไปปัจจุบันเราก็นั่งออฟฟิศมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปโครงสร้างร่างกายที่เปลี่ยนไปก็จะเริ่มมีปัญหาหลายๆแฟกเตอร์นะคะอย่างเช่นพันธุกรรมนะคะน้ำหนักตัวการออกกำลังกายการนั่งนานๆนะคะเรื่องการสูบบุหรี่ความเครียดนะคะพวกนี้ย่อมสะสมทำให้มีปัญหาเรื่องอาการปวดหลังตามมาได้ปัจจุบันเราก็เห็นว่าเหมือนเราเรียกว่า office syndrome หรือทางต่างประเทศเนี่ยเราจะเรียกว่า work related musculoskeletal disorder นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะอาการปวดเนื่องมาจากการทำงานอยู่ในท่าเดิมๆนานๆก็จะเริ่มเห็นในคนที่อายุ20กว่าขึ้นไปก็เริ่มมีปัญหาละนะคะมันก็จะไม่ใช่ปัญหาซึ่งมันไกลตัวจากเราอีกต่อไปมันเริ่มเจอในคนที่อายุมากขึ้นนะคะน่าสนใจนะคะคุณหมอเพราะว่าจริงๆแล้วผลกระทบของอาการปวดนะจริงๆแล้วกระทบกับคนหลากหลายเจนในปัจจุบันนะคะแสดงว่า pain treatment ตอนนี้สำคัญมากๆกับพวกเรางั้นขอถามคุณหมอนิดนึงนะคะว่าแล้วPain Doctor Pain Doctor จะเข้ามาช่วยพวกเราอย่างไรแล้วก็ Pain Doctor จริงๆแล้วคืออะไรคะค่ะPain Doctor ก็อย่างที่บอกว่าเป็นวิสัญญีแพทย์อนุสาขาเกี่ยวเรื่องระงับปวดนะคะถามว่า Pain Doctor จะเข้ามามีผลยังไงปัจจุบันเนี่ยเราก็จะรู้จักแต่ว่ากายภาพนะคะนักกายภาพหมอกายภาพหมอกระดูกนะคะก็จะข้ามไประหว่าง2ฝั่งนะคะกายภาพไม่หายผ่าแล้วก็เริ่มมีสถิติกลับมาว่าผ่าไปเรื่อยๆทำไมเริ่มไม่ดีแล้วทำไมไม่หายจริงๆแล้วควรจะต้องผ่าจริงไหมนะคะเราก็เริ่มมองย้อนกลับไปแล้วก็เริ่มกลับไปดูสถิติ
แล้วก็เราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะเอาคนไข้ที่มีอาการปวดอย่างเดียวไปผ่าเราควรจะผ่าด้วยเรื่องอ่อนแรงแต่ว่าปัญหาเนี้ยซึ่งมันเป็นส่วนใหญ่ของคนไข้เราพบว่าสำคัญที่สุดที่คนไข้จะต้องไปผ่าตัดเนี่ยก็คือมาจากเรื่องปวดแล้วเราจะรักษาเรื่องปวดนี้ได้ยังไงโดยที่คนไข้ไม่ต้องพึ่งพาการผ่าตัดนะคะแล้วก็พบว่าไอ้แกลบตรงส่วนนี้จริงๆเป็นหน้าที่ของหมอเพลนะคะแต่พอมันไม่มีแกลบส่วนนี้มันก็เลยกลายว่ามันต้องกระโดดจากกายภาพไปการผ่าตัดเพราะว่าคนไข้ไม่มีทางเลือกนะคะปัจจุบันเราพบว่าจริงๆแล้วไอ้ส่วนนี้ทำสถิติทางการแพทย์เนี่ยเราพบว่าคนไข้โดยรวมๆแล้วเนี่ยมีโอกาสแค่ผ่าตัดเนี่ยแค่ 20-30% เท่านั้นใน 7-80% เนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะคะแล้วก็ในกลุ่มนี้เราพบว่าเกือบครึ่งนึงเนี่ยแค่กินยากายภาพก็หายอีกครึ่งนึงเนี่ยน่าจะต้องมาให้หมอเพนดูแลนะคะซึ่งถามว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้างเราก็ช่วยได้2อย่างคืออันหนึ่งการวินิจฉัยหาสาเหตุว่าทำไมคุณปวดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่าในการตรวจร่างกายในการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะในการตรวจเอ็กซเรย์หรือว่า MRI หรือ CT ก็ตามเราพบว่าภาวะนี้ยังไม่สามารถวินิจฉัยอาการปวดคอปวดหลังหรือหลายๆอย่างได้นะคะมันก็เหมือนจิ๊กซอว์ที่มันไม่สามารถมาต่อเป็นรูปได้มันยังเหลืออีกหลายๆชิ้นที่เราไม่สามารถมาบอกได้ว่าอันนี้เป็นรูปอะไรซึ่งชิ้นส่วนใหญ่ในนั้นที่หายไปเนี่ยมันต้องอาศัยการฉีดยาวินิจฉัยจากหมอเพนเพื่อทำให้รูปนั้นเนี่ยมาประกอบเป็นรูปแล้วเราสามารถบอกได้ว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคอะไรนะคะพอเราเป็นโรคอะไรปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้ว่าเราจะรักษายังไงนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็อันที่2ในส่วนที่2ก็คือหมอเพนสามารถช่วยในการรักษาได้นอกจากการวินิจฉัยนะคะอย่างเช่นอยากเกี่ยวเรื่องการปรับยาการทำหัตถการต่างๆนะคะอย่างเช่นการฉีดยาสเตียรอยด์เพื่อช่วยเรื่องอาการปวดหลังล้าวลงขาจากเส้นประสาทนะคะการใช้คลื่นวิทยุนะคะเพื่อหยุดยั้งการนำสัญญาณความปวดจากข้อกระดูกคอหรือข้อกระดูกหลังหรือบางคนจากเส้นประสาทส่วนปลายหรือรากประสาทก็ได้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งการสลายพังผืดในคนที่ผ่าหลังไปแล้วยังมีปัญหาเราสามารถใช้อุปกรณ์เข้าไปสลายพังผืดได้นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์เกี่ยวเรื่องการติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่สันหลังนะคะก็คือกระตุ้นไปที่ไขสันหลังทำให้ไขสันหลังเนี่ยเบี่ยงเบนจากความปวดก็ทำให้คนไข้ดีขึ้นและจะทำในกรณีที่ว่าคนไข้ผ่าหลังไปแล้วไม่รู้จะทำไงแล้วหมอผ่าตัดก็ได้ทำไงต่อกับภาวะนี้แล้วนะคะก็เป็นเรื่องยากอันนึงเราสามารถติดอุปกรณ์อันนี้ได้เพื่อทำให้คนไข้เนี่ยลดอาการปวดลงมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะสำคัญมากก็คืออันเนี้ยเรามีการวิจัยทางการแพทย์รองรับแล้วว่ามันได้ผลดีและในบางคนเนี่ยดีกว่าการไปผ่าตัดซ้ำอีกนะคะแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยลดการกินยากลับมาใช้ชีวิตได้กลับไปทำงานใหม่ได้แล้วก็พบว่าเวลาเราคิดคอสของทั้งหมดเนี่ยเราว่ามันคุ้มกว่าในการกินยาด้วยแล้วก็เลยเป็นที่มาว่าในทางอเมริกาเนี่ยหรือทางยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะทำกันเยอะแต่ของเราเนี่ยอาจจะค่อนข้างยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่พูดถึงคำว่า pain treatment แล้วจริงๆเข้ามามีบทบาทที่กิ๊บหมายรวมถึงก็คือคุณหมอเพนนะคะคือคุณหมอที่ดูแลด้านความเจ็บปวดก็ยิ่งทวีความสำคัญซึ่งในปัจจุบัน specialist หรือคุณหมอที่มีความรู้เฉพาะทางด้านนี้ในปัจจุบันก็ยังมีน้อยอีกทั้งยังต้องมีประกาศนียบัตรรับรองด้วยใช่ไหมคะคุณหมอใช่ค่ะอย่างที่บอกก็คือหมอเพนก็ยังมีน้อยก็เลยเป็นที่มาว่าหลายคนก็ไม่รู้จักนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็มีการเทรนนิ่งหรือการฝึกการเรียนการสอนเนี่ยในหลากหลายที่แล้วก็หลากหลายประเทศปัญหาก็คือมาตรฐานในแต่ละที่มันจะมีมาตรฐานเพียงพอไหมเพราะว่าเห็นที่บอกว่าเรามีการทำหัตถการหลายๆอย่างที่มันดูค่อนข้างจะแอดวานซ์มากขึ้นเพราะนั้นมาตรฐานของหมอเพนเนี่ยก็จะเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานใกล้เคียงกันปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการสอบรวมกันทั่วโลกนะคะของหมอเพนทุกที่เรียนจบแล้วเราก็มาสอบข้อเขียนมาสอบการปฏิบัติแล้วก็มีการสอบออรัลมาร่วมกันนะคะซึ่งโดยสถาบัน WIP นะคะหรือ World Institute of Pain ซึ่งโดยตัวเองก็เป็นแพทย์ไทยคนแรกที่ได้ประกาศนียบัตรอันนี้มานะคะดีใจแทนคนไทยทุกคนนะคะที่มีคุณหมอที่คอยดูแลความเจ็บปวดให้กับพวกเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะคุณหมอคะแล้วอะไรคือแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้เซเปียนนะคะมุ่งสู่การเป็นศูนย์ดูแลความเจ็บปวดในปัจจุบันคะค่ะก็อย่างที่รู้กันว่าโดยตัวเองเนี่ยก็ทำเรื่องนี้มา10 กว่าปีนะคะแต่ก็รู้สึกว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้จักนะคะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์สำหรับคนทุกๆคนนะคะในการที่เราจะมีทางเลือกในการรักษาแต่ณตอนนี้เลยรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นทางเลือกให้คนไข้ได้ดีขึ้นแล้วก็การที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้ว่ามีหมอทางด้านนี้มาแล้วเราก็เป็นทางเลือกให้คุณได้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจในการผ่าตัดนับว่าเป็นการเปลี่ยนพาราไดม์ชิฟต์เลยนะใช่ค่ะจากปกติที่เราจะต้องนึกถึงการผ่าตัดก่อน
วันนี้การดูแลด้านความเจ็บปวดเนี่ยเข้ามาดูแลถึงต้นเหตุนะคะเพื่อให้เราเนี่ยทำการดูแลรักษาได้อย่างตรงจุดนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคือจะเป็นเหมือนกับเป็นเจอร์นี่ในเรื่องของการรักษาเลยถูกไหมคะพอเวลาที่เรามาปรึกษากับคุณหมอก็จะวางแผนในเรื่องของการดูแลความเจ็บปวดด้วยวิธีการนะคะด้วยนวัตกรรมต่างๆก่อนจะไปสู่การผ่าตัดอันนี้ที่พูดถูกไหมคะถูกต้องค่ะเดี๋ยวนี้เราก็พูดถึงเรื่อง personalized medicine นะคะทางเลือกที่ตรงกับลักษณะของคุณนะคะเพราะนั้นเนี่ยบางทีคนแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีใครเหมือนกันนะคะตั้งแต่อาการปวดแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันสาเหตุที่ไม่เหมือนกันไลฟ์สไตล์ที่ไม่ได้เหมือนกันนะคะความชอบนะเศรษฐฐานะหลายๆอย่างเป็นแฟกเตอร์มากเลยในการที่เราจะต้องเอามาเป็นส่วนประกอบในการที่จะเลือกรักษาในคนหนึ่งนะคะคุณหมอคะแล้วคำว่าเพนนะหรือว่าความเจ็บปวดจริงๆแล้วมีอาการกี่รูปแบบกี่ระดับคะแล้วที่สำคัญคือสาเหตุมาจากอะไรแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อเราเจ็บปวดแบบนั้นแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องพบแพทย์แล้วคะค่ะอาการปวดแน่นอนว่ามันจะแบ่งเป็นอาการปวดที่แบบปวดน้อยนะคะปวดปานกลางปวดรุนแรงมากทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไหร่คนจะต้องรักษานะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มองย้อนไปว่าอาการปวดมันเป็นสัญญาณของอะไรอาการปวดเนี่ยเป็นสัญญาณของร่างกายได้รับอันตรายนะคะเพราะจริงๆแล้วอาการปวดเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณควรต้องมีร่างกายอะไรที่ผิดปกติสักอย่างละเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่ปวดนะถ้าเกิดว่าอาการปวดนั้นมันก็ดูแบบง่ายๆไม่มีอะไรนะปวดกล้ามเนื้อปวดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็น่าจะดีขึ้นปวดไม่ได้เยอะนะคะส่วนใหญ่ธรรมชาติร่างกายมันจะหายเองแต่ถ้าอาการปวดนั้นเริ่มกลายเป็นเรื้อรังมากกว่า3 เดือนอาการปวดนั้นเริ่มมีอาการมากขึ้นจนมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะอันนี้แหละคือคุณควรจะต้องมาหาหมอละนะคะเพื่อมาเช็คแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณนะคะคุณหมอพอจะบอกเล่าให้พวกเราฟังถึงเรื่องของสาเหตุของอาการปวดในแต่ละแบบทีได้ไหมคะว่าปกติแล้วนะอาการปวดมีสาเหตุอะไรบ้างคะใช่ค่ะแน่นอนค่ะสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยอาการปวดก็มาจากการอักเสบนะคะก็สาเหตุที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุนะคะการติดเชื้อนะคะหรือว่ามีเกี่ยวเรื่องการอักเสบบางอย่างแล้วก็ที่ตอนนี้ที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะก็คือเกี่ยวเรื่องความเสื่อมตามวัยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยณตอนนี้เราเป็นสังคมสูงวัยเนาะพอเป็นสังคมสูงวัยเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าอาการเสื่อมของร่างกายเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่สำคัญเลยที่ทำให้มีอาการปวดซึ่งก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุหลายๆคนเนาะก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องอาการปวดซึ่งมาจากตัวข้อที่เสื่อมนะคะใช่ค่ะอย่างข้อเข่าเสื่อมข้อกระดูกหลังเสื่อมพวกนี้เราก็จะเห็นกันบ่อยๆค่ะโหน่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าหลายคนนะไม่ว่าเราจะบาดเจ็บนะคะจากการใช้ชีวิตโดยปกตินะคะก็เกิดการเจ็บปวดหรือว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเสื่อมสภาพลงรวมไปถึงนักกีฬาด้วยถูกต้องค่ะเรื่องของการบาดเจ็บทางกีฬาด้วยโอ้น่าสนใจค่ะแล้วก็โรคต่างๆที่อาจจะนำมาซึ่งภาวะการเจ็บปวดในอนาคตถูกไหมคะซึ่งเราเนี่ยกระทบอยู่ณปัจจุบันถ้าเราไม่ดูแลก็อาจจะเข้าสู่ภาวะเรื้อรังถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะค่ะโอเคคุณหมอคะออฟฟิศซินโดรมนะคะอาการยอดฮิตของมนุษย์เงินเดือนนะคะรวมถึงความเสื่อมโทรมของร่างกายตรงนี้คุณหมอพอจะอธิบายลักษณะของอาการนี้ให้พวกเราฟังได้ไหมคะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราจะอธิบายโดยการใช้โมเดลของกระดูกด้วยดีกว่าเราจะเห็นว่าออฟฟิศซินโดรมนะคะก็ส่วนใหญ่ก็หลายคนก็จะมาด้วยอาการปวดคอล้าวลงไหล่ลงบ่าใช่ไหมคะถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงหลายคนเนี่ยไม่ใช่ทำงานออฟฟิศอย่างเดียวทีเล่นโทรศัพท์มือถือด้วยหรือว่าในบางอาชีพเนี่ยก้มตลอดเวลาก็จะเห็นว่าศีรษะคนเราเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ 5-6 กิโลแล้วก็โครงสร้างร่างกายเนี่ยมันจะต้องตั้งแล้วก็ระบายน้ำหนักกระจายน้ำหนักลงไปอย่างนี้แต่ในบางครั้งเนี่ยการที่เราก้มลงไปเนี่ยอย่างเงี้ยทำให้ตรงเนี้ยงอส่วนในการที่น้ำหนักที่จะลงมาจากศีรษะลงมามันก็จะลงมาแนวนี้แล้วก็ส่วนของร่างกายที่มันจะลงถ่ายน้ำหนักมาก็จะเป็นแนวนี้ก็ทำให้จุดตัดตรงเนี้ยมันมีปัญหาแล้วก็ทำให้น้ำหนักที่มันกดลงมาทุกวันก็จะเริ่มเปลี่ยนนอกจากเหนือจากกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นปัญหาลงมาที่หมอนรองกระดูกแล้วก็ตัวกระดูกเองก็จะเห็นว่าในบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องคอแข็งนะคะขยับได้ไม่ค่อยดีมีการปวดตึงตลอดก็จะเห็นว่านอกจากเรื่องกล้ามเนื้อแล้วมันจะเริ่มมีปัญหาที่ข้อกระดูกคอรวมด้วยเวลาเราหันกระดูกคอปุ๊บมันก็จะมีการถูกันนะคะเพราะฉะนั้นธรรมชาติของร่างกายเนี่ยถ้าเป็นอาการปวดเรื้อรังเนี่ยเราจะคิดถึงอาการปวดที่ไม่ใช่มีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อเราจะคิดถึงกล้ามเนื้อน้อยลงแสดงว่าต้องมีสาเหตุอะไรสักอย่าง
ที่ทำให้เขามีปัญหาซึ่งเราพบว่าบ่อยที่สุดก็คือมาจากกระดูกคอเสื่อมนะคะพอถูปุ๊บทำให้เจ็บแล้วพอร่างกายมีการอักเสบปุ๊บกล้ามเนื้อเนี่ยพอเราทำกายภาพก็จะดีขึ้นแป๊บนึงแล้วก็จะกลับมาเป็นอีกเพราะว่ามันไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้มีปัญหานี่อันนี้สำคัญใช่ค่ะเพราะนั้นบางทีเนี่ยออฟฟิศซินโดรมที่กายภาพแล้วไม่หายสักทีเราต้องมามองย้อนว่าเรามีปัญหาที่กระดูกคอเสื่อมรวมด้วยไหมซึ่งภาวะนี้เรารักษาได้แล้วก็ได้ผลดีด้วยในบางคนเนี่ยแค่ทำขึ้นยุไปเนี่ยก็อาการปวดหายไปเลยไม่จำเป็นต้องทำกายภาพต่อเลยนะนอกจากภาวะนี้เราพบว่าความเสื่อมเนี่ยนอกจากตรงคอแล้วเนี่ยมันยังถ่ายตามลงไปตามน้ำหนักนะคะตรงไปตามที่สันหลังก็เช่นกันปัญหาที่เกิดจากที่คอก็ยังที่เกิดที่หลังได้เช่นกันก็จะเห็นว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีหมอนรองกระดูกไล่ตามมาหมดใช่ไหมคะแล้วพออายุมากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเตี้ยลงเพราะหมอนรองกระดูกเราเนี่ยก็เริ่มเสื่อมแล้วทำให้เราเตี้ยลงพอหมอนรองกระดูกที่เตี้ยลงเนี่ยเราจะเห็นว่ากระดูกเนี่ยมันต่อกันเหมือนโบกี้รถไฟที่มันมาต่อกันถูกไหมคะพอต่อเป็นโบกี้รถไฟปุ๊บพอด้านหน้ามีปัญหาด้านหลังก็ย่อมมีปัญหาพอหมอนรองกระดูกที่มันความสูงเตี้ยลงภาวะเนี้ยมันก็จะทำให้ข้อกระดูกที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมีการกดทับลงมานะคะแล้วก็มีทำให้มันเกิดเนี่ยเป็นลักษณะของข้อกระดูกหลังอักเสบซึ่งเป็นผลตามมาจากร่างกายนะคะเวลาเราบิดปุ๊บมันก็เจ็บนะคะเพราะนั้นบางทีเราจะไม่มัวรักษาจากกล้ามเนื้ออย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่หายเพราะว่าเราย่อมมองไปที่ว่าสาเหตุแท้จริงของมันคืออะไรซึ่งภาวะนี้เราก็จะเกิดขึ้นได้ในเคสที่หลังผ่าตัดไปแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเคยใส่เหล็กปุ๊บพอใส่เหล็กปุ๊บหลังมี5ข้อเนี่ยเหมือนเล่นบาสเกตบอลเลยมี5คนนะพอใส่เหล็กปุ๊บก็เอาออกจากสนามไปไม่ต้องมาเล่นแล้วคนอื่นก็ต้องมานั่งทำงานเพิ่มขึ้นทดแทนในท้ายที่สุดแล้วอาการบาดเจ็บนั้นก็จะล้มไปที่ข้ออื่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมบางคนเนี่ยพอผ่าตัดไปแล้วจะต้องมีครั้งที่2ครั้งที่3ซึ่งอาจจะเกิดได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดมากกว่าคนทั่วไปอันนี้ถ้าอธิบายคร่าวๆก็คือเป็นกลไกที่อาจจะเกิดได้สำหรับคนเราทุกคนโอ้โหเข้าใจเลยทีนี้โรคยอดฮิตของมนุษย์เงินเดือนนะรวมไปถึงภาวะความเสื่อมโทรมของร่างกายอันนี้เห็นภาพจริงๆเลยค่ะทำให้เรารู้แล้วล่ะว่านอกเหนือจากการที่เราจะดูแลตัวเองแล้วก็อาจจะมีแนวทางอื่นๆในเรื่องของการดูแลรักษาตรงนี้เกิดขึ้นค่ะคุณหมอคะแล้วชื่อของโรงพยาบาลเซเปียนตรงนี้มีที่มาอย่างไรนะคะค่ะทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่าแหมเซเปียนเรียกยากนะคะแต่ว่าหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับหนังสือเซเปียนโฮโมเซเปียนนะคะซึ่งโฮโมเซเปียนแล้วเนี่ยมันเป็นชื่อสปีชีส์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะซึ่งก็หมายถึงว่ามนุษย์ก็ย่อมเป็นสัตว์ที่สัตว์ประเสริฐนะที่มีความเฉลียวฉลาดเซเปียนก็คล้ายอย่างนั้นนะคะก็คือความเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็เหมือนกับ wisdom นะคะก็คือในการที่เราจะใช้ความสามารถนี้ในการที่จะรักษาคนไข้ทุกๆคนค่ะยอดเยี่ยมเลยวันนี้เราได้เข้าใจถึงความหมายอันลึกซึ้งของคำว่าเซเปียนนะคะอันเป็นชื่อของโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะทีนี้เพนทรีทเมนต์สมัยใหม่นะคะไม่ได้ใช้แค่ยาหรือว่าการผ่าตัดเท่านั้นจริงๆก็ยังมีเทคโนโลยีที่ทำให้การรักษาเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งลดความเจ็บปวดนะคะแล้วก็ลดในเรื่องของระยะเวลาในการพักฟื้นนะคะทีนี้กิ๊บจะขอสอบถามคุณหมอนิดนึงค่ะรูปแบบของเพนทรีทเมนต์ในปัจจุบันมีอะไรบ้างนะคะค่ะจริงๆแล้วการรักษาอาการปวดที่ดีที่สุดนะคะทุกคนก็ต้องมองย้อนกลับที่สาเหตุนะคะนอกจากว่าเราจะรักษาอาการปวดแล้วเนี่ยทุกคนต้องมองว่าอาการปวดนั้นสาเหตุมาจากอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนมาเจอหมอแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะฉันปวดอะไรแล้วฉันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะเพราะนั้นอันตรงส่วนแรกก็คืออาการปวดนั้นเราจะช่วยหาสาเหตุได้แล้วเราจะพอบอกพยากรณ์โรคและการรักษาได้นะคะอันที่2ถ้าเกิดว่าอาการปวดนั้นไม่สามารถรักษาได้อย่างเช่นเป็นอาการปวดที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายนะคะอย่างเช่นมีข้อกระดูกหลังเสื่อมทำให้ปวดหลังมีข้อกระดูกคอเสื่อมซึ่งทำให้มีอาการปวดคอในกรณีอย่างนี้เราสามารถใช้นวัตกรรมการใช้คลื่นวิทยุนะคะเข้าไปหยุดยั้งการนำสัญญาณความปวดจากตัวข้อนะคะแล้วก็ทำให้คนไข้ไม่มีอาการปวดแล้วก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้ในบางคนเนี่ยก็ได้ผลดีมากโดยที่ไม่จำเป็นต้องกินยาเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีกว่าการที่เราจะต้องกินยาเหมือนปกติแล้วก็ในบางคนเนี่ยก็ไม่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเลยเพราะว่ามันไม่ได้กดทับเส้นประสาทในภาวะนี้เราสามารถใช้คลื่นวิทยุเนี่ยรักษาได้หรือในบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องปวดข้อเข่าหรือข้อสะโพกหรือข้อไหล่ก็ตามแต่ว่าอายุน้อยเกินไปหรือในบางคนอายุมากเกินไปนะคะอย่าง90กว่าแล้วหรือบางคนก็มีโรคประจำตัวมากมายปัจจุบันเราก็สามารถใช้คลื่นวิทยุเนี่ยไปจี้ตรงเส้นประสาทที่เลี้ยงข้อเข่าข้อสะโพก
ข้อไหล่ได้ด้วยเช่นกันนะคะโดยที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถผ่าตัดได้แทนที่คุณจะกินยาแล้วก็ยังควบคุมไม่ดีคุณสามารถใช้นวัตกรรมนี้ได้เช่นกันนะคะรวมทั้งในภาวะบางอย่างเช่นคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องขาดำเพราะว่าเส้นเลือดเริ่มไม่ค่อยดีนะคะเหมือนกับว่าการผ่าตัดเส้นเลือดก็ไม่ใช่คำตอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันตันไปหมดนะในภาวะเช่นนี้เนี่ยการติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่สันหลังนะคะหรือไขสันหลังเนี่ยเช่นเดียวกับการที่คนไข้มีปัญหาเรื่องผ่าตัดหลังแล้วไม่หายนะคะแล้วก็พบว่าภาวะนี้เราติดเข้าไปกระตุ้นที่ไขสันหลังช่วยทำให้เส้นเลือดแดงขยายตัวลดการที่เราจะต้องเสียอวัยวะได้นะคะอันนี้ก็ช่วยได้เช่นกันนะหรือแม้กระทั่งในบางภาวะซึ่งแบบอาจจะเป็นที่อธิบายยากนิดนึงก็คือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องอาการปวดที่ผิดปกติจากเส้นประสาทที่ผิดปกตินะคะภาวะนี้เราก็สามารถรักษาได้นะคะเราสามารถบอกได้ว่าเป็นเส้นประสาทเส้นไหนโดยการที่จะฉีดยาชาไปตรงเส้นประสาทที่เราสงสัยเพื่อที่จะบล็อกตรงเส้นประสาทการสัญญาณนั้นบางคนเราก็ฉีดสเตียรอยด์ได้หรือในบางกรณีเนี่ยเราก็อาจจะใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่เส้นประสาทศูนย์ปลายเพื่อลดอาการปวดได้หรือในบางรายเนี่ยที่เป็นอาการปวดซับซ้อนเราก็สามารถใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่ไขสันหลังเพื่อช่วยลดอาการปวดมีได้เช่นกันนะคะในกลุ่มที่คนไข้มีอาการปวดจากเส้นประสาทอัตโนมัติผิดปกติหรือเราเรียกว่าอาการปวดซับซ้อนนี่นะคะในบางคนเนี่ยเราสามารถใช้ยาชาร่วมกับสเตียรอยด์นะคะเข้าไปบล็อกตรงเส้นประสาทอัตโนมัติโดยเราเลือกว่าตรงตำแหน่งคอตรงตำแหน่งทรวงอกหรือตำแหน่งหลังเพื่อช่วยเรื่องอาการปวดที่ผิดปกตินะซึ่งภาวะนี้เป็นภาวะที่รักษาค่อนข้างยากแล้วก็หลายๆท่านก็จะไม่ค่อยรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะในบางคนแบบว่าเคยเจอเคสที่แบบแค่แบบสะดุดล้มเนี้ยหรือว่านิ้วไปโดนน้ำร้อนลวกนิดนึงแต่ว่ามันปวดมากปวดแล้วก็แบบบวมแล้วก็แดงแล้วก็จับไม่ได้รูปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้คนไข้เองก็งงหมอที่เจอก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นภาวะนี้มันอาจเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับคุณนะคะเพราะว่าตอนนี้แม้กระทั่งหลานตัวเองเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาทั้งที่20กว่าเองแล้วเหมือนว่านั่งใช้คอมเยอะๆก็กลายเป็นว่าเขาก็จะมีปัญหาเรื่องปวดนิ้วมือที่ผิดปกตินะก็มากลายว่ามันเกิดเป็นภาวะนี้ภาวะอาการปวดซับซ้อนจากเส้นประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติด้วยค่ะค่ะเรียกได้ว่ามีหลากหลายวิธีการในการดูแลความเจ็บปวดนะคะในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการทานยานะคะการฉีดยารวมไปถึงการใช้นวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาในเรื่องของการดูแลซึ่งเพนด็อกเตอร์ก็จะเข้ามาออกแบบนะคะแนวทางในการรักษาแล้วก็ดูแลด้านความเจ็บปวดนี้นะคะให้กับพวกเรานะคะรู้สึกแบบว่าคือรู้สึกว่าเพนทรีทเมนต์เนี่ยดีเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นทางเลือกสู่ทางออกสำหรับบางคนที่มีความเจ็บปวดทั้งในส่วนของระดับต้นหรือว่าระดับกลางรวมไปถึงระดับที่เรียกได้ว่ามีความเจ็บปวดที่ค่อนข้างรุนแรงซึ่งเราจะได้รับการออกแบบแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะทีนี้คุณหมอคะกิ๊บสอบถามนิดนึงค่ะคุณหมอพอจะมีในส่วนของ case study นะคะกรณีศึกษาหรือว่าประสบการณ์นะคะในการดูแลนะคะด้าน pain treatment นะซึ่งออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะสำหรับพวกเราคุณหมอได้เข้าไปมีส่วนในเรื่องของการออกแบบวิธีการรักษานะคะตรงนี้อย่างไรรวมถึงขั้นตอนต่างๆพอจะแชร์ให้พวกเราฟังในวันนี้ทีได้ไหมคะนี่ค่ะก็จะมีเคสที่เนาะเนื่องจากว่าดูแลกันมา10 กว่าปีนะคะก็จะมีเคสหลากหลายรูปอย่างที่รู้สึกว่าตัวเองก็ทำให้ตัวเองภูมิใจนะคะในการรักษาได้ก็อย่างเช่นว่าถ้าตัวอย่างคร่าวๆนะคะก็จะมีคนไข้ผู้หญิงที่อายุ50 กว่าเป็นคนอเมริกันนะคะก็มาด้วยอาการปวดศีรษะปวดคอปวดหลังนะคะแล้วก็มีอาการปวดที่ใบหน้าด้วยนะคะเราสามารถใช้ค่อยๆไล่ในการรักษาไปนะคะอย่างเช่นว่าทำไมเขาถึงได้ปวดหัวปวดคอเริ่มตั้งแต่การลองฉีดยาหาสาเหตุก่อนว่ามันเป็นปัญหากระดูกคอเสื่อมไหมนะคะหลังจากนั้นก็พอรู้สึกว่าดีขึ้นเขาดูดีขึ้นนะเราก็เริ่มไปทำขึ้นวิทยุหลังจากนั้นก็มาดูอีกทีว่าอาการปวดจาก 100% เนี่ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วอาการนั้นยังคงมีอะไรนะก็พบว่าคนไข้ยังมีปัญหาเรื่องปวดหน้าเราก็เริ่มให้คนไข้เนี่ยไปบล็อกเส้นประสาทที่บริเวณหน้านะคะเพื่อมาดูว่าเขามีอาการปวดจากตรงนี้ด้วยหรือเปล่าหลังจากนั้นเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เริ่มให้คนไข้เนี่ยไปดูเกี่ยวเรื่องการนอนกรนเขาก็อาการปวดศีรษะเขาก็เริ่มดีขึ้นก็คือมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่เราต่อแผ่นไปเรื่อยๆจนณปัจจุบันเนี่ยคนไข้ดีมากเลยก็คือไม่ปวดหัวเลยเคสหนึ่งก็จะเป็นคนไข้ที่แบบเป็นคนฝรั่งเศสซึ่งเหมือนกับว่าอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถยนต์นะคะแล้วก็เลยทำให้มีอาการปวดซีกซ้ายครึ่งซีกเพราะว่าปัญหาข้อกระดูกคอแตกนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าที่นู่นก็ทำอะไรไม่ได้เพราะตั้งแต่ค
คอไปถึงหลังเลยเขาก็ทุกคนก็งงว่าเอ๊ะเป็นอะไรเพราะว่าเหมือนกับทำ MRI ไปแล้วที่คอที่หลังก็ดูจะไม่ค่อยอธิบายเคสนี้เราก็ค่อยๆมานั่งไล่หาสาเหตุให้คนไข้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะลองฉีดสเตียรอยด์ที่แขนก่อนเพื่อลดอาการไฟช็อตหลังจากนั้นก็มารักษาอาการปวดกระดูกคอแล้วก็มาลองหาสาเหตุของอาการปวดหลังดูก็ดูเหมือนว่าคนไข้จะมีปัญหาเรื่องกระดูกคอเสื่อมแล้วก็เป็นลักษณะของข้อกระดูกเชิงกรานที่อักเสบนะคะข้อหลังกับข้อกระดูกเชิงกรานที่อักเสบหลังจากนั้นเราเริ่มทำคลื่นวิทยุเพื่อรักษาไปนะคะแล้วก็มีการฉีดยาเส้นประสาทส่วนปลายที่ตรงแถวสะบักด้วยเพื่อช่วยลดอาการปวดเกร็งที่สะบักณปัจจุบันเนี่ยคนไข้ก็ดีขึ้นไป 90% จากแต่เดิมเนี่ยที่ไม่สามารถนั่งได้เลยแทบจะนั่งไม่ได้เลยตอนนี้ก็คือแบบซื้อมอเตอร์ไซค์มาขับใหม่ได้นะคะหรือมีอีกเคสหนึ่งเคสที่ตัวเองชอบก็คือคนไข้เนี่ยอายุตั้งตอนที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังเรื้อรังนะคะเพิ่งอายุ18เองนะคะก็ไม่มีใครอยากยุ่งเลยเพราะว่าเด็กมากนะแล้วก็ปวดหลังแล้วก็ต้องมาแอดมิดโรงพยาบาลต้องมารักษาอาการปวดอยู่เรื่อยๆตัวเองก็ดูมา10 กว่าปีแล้วนะคะก็พบว่ามีปัญหาเรื่องข้อสันหลังอักเสบนะคะข้อหลังอักเสบแล้วก็ได้รักษาโดยการทำคลื่นวิทยุไปนะคะแล้วก็ทำไป10 กว่าครั้งแล้วมั้งคะก็ดีขึ้นจนทั้งจากที่แบบเขาต้องมาอยู่โรงพยาบาลเรื่อยๆตอนนี้เขาก็กลับไปทำงานได้ใช้ชีวิตได้ปกติจากที่นั่งนานไม่ได้มีปัญหาตอนนี้ก็สามารถขึ้นเครื่องไปดูแสงเหนือได้ไปลองขับรถ F1 ได้นะกลับไปใช้ชีวิตที่แบบว่าลดผลอย่างที่ตัวเองต้องการได้แล้วก็กลับไปนั่งทำงานนานๆทั้งวันได้นะคะก็อันนี้ก็คือทำให้คนไข้ชีวิตเปลี่ยนนะคะกล่าวโดยสรุปนะคะที่กิ๊บได้ฟังการรักษานะคะความเจ็บปวดหรือว่าการดูแลความเจ็บปวดนี้จริงๆแล้วนะสิ่งสำคัญมากๆที่กิ๊บได้ฟังจากคุณหมอนะคะก็คือการวินิจฉัยหาสาเหตุนะคะแล้วก็เป็นการเข้าไปดูแลแก้ปัญหาให้ตรงจุดกับอาการของเขาไม่ว่าจะเป็นอาการเล็กน้อยความเจ็บปวดระดับเล็กน้อยปานกลางหรือว่าเชิงซับซ้อนซึ่งก็มีหลากหลายวิธีหลากหลายนวัตกรรมเพื่อจะเข้ามาดูแลด้านความเจ็บปวดนี้นะคะโอ้โหวันนี้พวกเราได้ข้อมูลเยอะมากๆเลยนะคะขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ได้มาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้กิ๊บเรียกว่าการดูแลความเจ็บปวดเนี่ยมีความสำคัญและที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าหลากหลายคนหลากหลายเรื่องราวพวกเราก็ผ่านความเจ็บปวดมาซึ่งทำให้พวกเรามีทางเลือกนะสู่ทางออกในการดูแลความเจ็บปวดของตัวเรารวมไปถึงคนที่เรารักนะคะก็ขอขอบคุณคุณหมอมากๆแล้วหวังว่าความรู้ในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆคนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะคุณหมออย่างกรณีของคุณทิติพงศ์ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการรักษาในขั้นตอนไหนนะคะค่ะก็จากที่บอกก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการทำยังไงให้หายปวดก่อนก็อย่างที่บอกเราทำคลื่นวิทยุความถี่สูงแล้วก็ใช้การฉีดสเตียรอยด์เพื่อช่วยรักษาอาการปวดหลังแล้วก็ตึงที่ขาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะฟื้นฟูระยะที่2นะคะโดยการเริ่มทำกายภาพช่วยเรื่องอาการปวดกล้ามเนื้ออย่างเคสของคุณทิพงศ์ตอนนี้เราก็ทำเป็นRF นะคะเครื่องใช้ RF ซึ่งเป็นตัวนวัตกรรมที่เพิ่งออกมาไม่นานนะคะแล้วก็มีการใช้อัลตราซาวด์รวมด้วยเพื่อช่วยลดอาการปวดตึงของกล้ามเนื้อนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่เฟสที่3ก็คือเฟสในการป้องกันทำยังไงไม่ให้คนไข้กลับมาเป็นอีกนะคะคือจริงๆแล้วก็ถือว่าคอนเซปต์เนาะถ้าเกิดว่าคนไข้รักษาแล้วดีก็ไม่ควรกลับมาเจอหมอบ่อยๆใช่ไหมคะอันนี้ไม่ใช่ดีใจธรรมดาคุณหมอได้ใจคนไข้ทุกคนแน่นอนใช่ค่ะเพราะนั้นเฟสที่3ซึ่งเดี๋ยวเราจะโชว์กันต่อไปเป็นเฟสที่สำคัญมากคือการป้องกันไม่ให้ตัวโรคกลับมาใหม่เราจะทำยังไงต่อนะคะค่ะค่ะคุณหมอคะในกรณีของคุณทิติพงศ์นะคะก็จะต้องมีการฝึกเดินด้วยซึ่งการฝึกเดินนี้มีส่วนช่วยคุณทิติพงศ์อย่างไรคะค่ะหลังจากที่ทำการรักษานะคะเราก็ต้องเปลี่ยนท่าเดินก่อนเพราะว่าท่าเดินที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันทำให้ปวดหลังด้วยจากแต่เดิมเนี่ยเนื่องจากมีอาการปวดหลังแล้วก็ตึงที่ขานะคะทำให้ท่าเดินเนี่ยจะเหมือนอย่างนี้ค่ะแน่นอนว่าใครเดินอย่างนี้มันก็ต้องปวดหลังใช่ไหมคะแล้วก็ท่าเดินเนี่ยก็จะดูแบบไม่ค่อยดูสวยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องฝึกเดินใหม่เพื่อให้ท่าเดินเนี่ยปกติในการที่จะยกขาขึ้นใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นการต่อยอดนะคะในการฝึกเดินที่ถูกต้องร่วมกับการออกกำลังกายนะคะสอนออกกำลังกายต่อที่บ้านเพื่อช่วยเรื่องการป้องกันแล้วก็การทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะคะก็จะทำให้ตัว
การรักษาของเราเนี่ยอยู่ยาวนานขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยโห ค่ะ ประโยชน์ครบทุกองศาจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยผมต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าเมื่อสมัย 24 ปีที่แล้วนะครับผมได้เกิดอุบัติเหตุรถชนนะครับกระดูกคอมีปัญหานะครับก็ได้รับการผ่าตัดมาครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็การเดินเหินก็ยังไม่ดีนะครับแล้วก็มีอาการเดินเหมือนนกเพนกวินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีอาการปวดหลังนะครับเมื่อเดือนกันยายนเนี่ยผมก็เกิดอาการปวดร้าวลงขาเดินไม่ได้นะครับผมก็นึกถึงโรงพยาบาลเซเปียนนะครับก็เลยมาหาคุณหมอนาตยาที่นี่นะครับคุณหมอก็ได้แนะนำให้ผมไปเอ็กซเรย์ก่อนแล้วก็ทำ MRI เพื่อวินิจฉัยโรคในการที่จะรักษานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทราบสาเหตุว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นออกมาแล้วก็ไปโดนเส้นประสาททำให้เกิดอาการเจ็บปวดร้าวลงขานะครับหลังจากนั้นเนี่ยหมอก็ได้รักษาด้วยการฉีดสเตียรอยด์แล้วก็ฉีดยาชาเข้าไปที่ไขสันหลังหลังจากนั้นเนี่ยแค่วันเดียวผมก็เดินได้นะครับแล้วก็ออกมาทำกายภาพต่อนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักนะครับต้องทำกายภาพต่อเนื่องผมก็ได้แอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็ได้รับการดูแลจากที่นี่เป็นอย่างดีนะครับห้องพยาบาลก็สวยนะครับน่าอยู่เหมือนโรงแรมเลยนะครับผมก็อยู่ในการอยู่ประมาณสัก5 วันนะครับแล้วก็ทำกายภาพต่อเนื่องครับหลังจากนั้นเนี่ยการเดินเหินก็ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ต้องออกไปมาทำกายภาพที่นี่ต่อนะครับโดยที่มาทำทุกอาทิตย์นะครับนี่เป็นระยะเวลา4 เดือนแล้วนะครับทำต่อเนื่องไปคือการทำกายภาพเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่มีอาการแบบนี้นะครับคือมันต้องขยันนะครับแล้วก็หมั่นกายภาพเพื่อให้การเดินเหินและก็การใช้ชีวิตเนี่ยเป็นไปด้วยความปกตินะครับครับหลังจากนั้นเนี่ยพอผมกายภาพแล้วผมเริ่มเดินได้ดีขึ้นนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าผมได้กลับใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับแล้วก็มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเรามารักษานะครับครับก็ขอบพระคุณโรงพยาบาลเซเปียนนะครับและคุณหมอนาตยาและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ได้ดูแลรักษาผมเป็นอย่างดีนะครับทำให้ผมได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยปัจจุบันนี้ครับขอบพระคุณครับ I want to say thank you to Dr. Nataya. Because before I stay on a wheelchair so many years and have no life, no communication with people, and I cannot move alone. So I say thank you so much because 10 years with disability in the wheelchair is very long. Now, in few months, I found my body very healthy and very good. I can be active and I can do whatever, all I want. I can go swimming, I can walk 10 kilometers every day. So I want my life and my body better. So I say thank you, for sure. ชั้น4ค่ะ fourth floor ค่ะ พี่เจ๊ค่ะโอ้นี่ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากนะคะในการที่คุณหมอพาชมโรงพยาบาลเซเปียแห่งนี้ ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็พาเข้ามาชมในส่วนของ IPD หรือห้องพักผู้ป่วยในนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูห้องของเราว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะ นะคะ ตอนแรกเลยเราจะพาเข้ามาดูห้องVIP นะคะหรือของเราจะเรียกเป็นว่า Luxury นะคะ ค่ะ ก็มาดูว่าอันนี้เป็นส่วนของห้องผู้ป่วยนะคะ ค่ะ แล้วเราจะแยกออกเป็นห้องผู้ป่วยแล้วก็ห้องของญาตินะคะ โดยที่ห้องของญาติเนี่ยก็คือมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ค่ะ แล้วก็จะมาอยู่ด้านในนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ทำให้มันรู้สึกว่าอยู่บ้านนะคะ เพราะว่างั้นบางคนเฝ้าเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากเฝ้านาน รู้สึกว่าอึดอัดนอนไม่ค่อยสบายนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าทั้งคนไข้และทั้งญาติก็สบายทั้งคู่ มีความเป็นไลฟ์สไตล์นะตอบโจทย์การใช้ชีวิตด้วยสไตล์การตกแต่งที่ดูโมเดิร์นทันสมัยแล้วก็ ค่ะ ฟังก์ชันเสมือนหนึ่งอยู่ในโรงแรมหรือว่าคอนโดส่วนตัวของเราเลยนะคะครบ ค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ความรู้สึกถึงการมาพักผ่อนได้ด้วยนะคะ ข้างใน ไม่ค ก็ รียด จะเป็น เลย ส่วนของห้องนอนนะคะ ค่ะ ของญาติแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวให้ต่างหากด้วยนะคะ ก็จะค่อนข้างสะดวกสบาย โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ คุณหมอคะสำหรับผู้ป่วยในบางกรณีที่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัด
ที่โรงพยาบาลเซเปียนก็มีรองรับในจุดนี้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะวันนี้เราก็พามาเยี่ยมชมห้องผ่าตัดของเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการทำหัตถการพวกนี้มันต้องมีความแม่นยำ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราทำหัตถการเนี่ยเราจะต้องหวังผลว่าเราจะได้อะไรจากการทำ ค่ะ นะคะอันที่หนึ่งได้รับเรื่องการวินิจฉัยของตัวโรค อันที่สองเราทำเพื่อรักษาโรค ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่นยำเนี่ยแน่นอนว่าเครื่องมือที่เราต้องใช้เนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์ในการที่จะช่วยนำในการฉีดยานะคะ ค่ะ หรือในบางหัตถการเนี่ยเราก็ต้องใช้เครื่องอัลตราซาวด์ ค่ะ เพื่อช่วยนำในการที่เราจะฉีดยาเข้าไปนะคะ ค่ะ นอกจากการทำฉีดยาแล้วเนี่ยเรายังมีการรักษาโดยการใช้คลื่นวิทยุนะคะความถี่สูงในการที่จะเข้าไปตัดการนำสัญญาณประสาทนะคะ ค่ะ ที่ไปเลี้ยงข้อกระดูกคอกระดูกหลัง ค่ะ กระดูกเชิงกรานนะคะหรือแม้กระทั่งข้อเข่านะคะโดยการใช้เทคโนโลยีของเครื่องตัว RF นะคะ ค่ะ ซึ่งมันมีทั้งโหมดของการใช้ RF ปกติกับ ค่ะ RF ที่เป็นแบบ Pulse แล้วก็ RF ที่เป็นแบบ Cool ค่ะ นะคะสำหรับรักษาหลากหลายรูปแบบ ค่ะ นะคะนอกจากการใช้เครื่อง RF แล้วเนี่ยเรายังมีนวัตกรรมอื่นนะคะอันนี้เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็นcatheter sealing catheter นะคะที่ตรงส่วนนี้เราสามารถใส่เข้าไปที่ตรงช่องสันหลังนะคะเพื่อที่จะไปช่วยเรื่องสลายพังผืด ค่ะ ในเคสที่ผ่าตัดหลังไปแล้วยังมีปัญหานะคะก็คือบางทีมันมีพังผืดไปเกี่ยวโดน ค่ะ ตำแหน่งของเส้นประสาทแล้วก็เลยทำให้มีอาการปวดขาเหมือนเดิมเลยนะคะอันนี้เราสามารถช่วยเข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็เกี่ยวเรื่องพังผืดได้นะคะ ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องการทำนวัตกรรมของการใส่ปั๊มอันนี้คือตัวปั๊มที่เราใส่เข้าไปที่หลังนะคะ ค่ะ ตัวปั๊มเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเพื่อที่เราจะได้เติมยาเข้าไปได้ แล้วก็มีสายเนี่ยอยู่ที่หลัง ค่ะ ซึ่งปลายสายเนี่ยจะเข้าไปสู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้อย่างเงี้ยในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องปวดเรื้อรังแล้วก็โดยเฉพาะปวดมะเร็งนะคะหรือในเคสกลุ่มที่เป็นอาการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะเราอาจจะใส่ยาคลายกล้ามเนื้อใส่เข้ามาในปั๊มตรงนี้นะคะที่เหลือเนี่ยในกรณีที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะเหมือนผ่าตัดแล้วไม่หายเนี่ย ค่ะ เราจะมีนวัตกรรมในการติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเข้าไปที่ช่องสันหลัง ค่ะ นะคะโดยตอนแรกเนี่ยเราจะใส่ตัวลีดเข้าไปก่อนนะคะลีดอย่างเงี้ย2 อันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาต่อกับไอตัวแบตเตอรี่ชั่วคราวนะคะแบตเตอรี่ชั่วคราวเอามาต่อกันนะคะแล้วก็ลากเข้ามาแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยลองดูซิว่าได้ผลไหมนะคะถ้าหลังจากตัวนี้ได้ผลเนี่ยเราก็จะมีการใช้สายตรงเนี้ยฝังเข้าไปที่หลัง ค่ะ นะคะในตำแหน่งที่หลังประมาณนี้ ค่ะ นะแล้วก็ฝังแบตเตอรี่เข้าไปตรงสะโพก ค่ะ นะคะทุกอย่างจะอยู่ในร่างกายของคนไข้ แล้วก็เป็นการปล่อยคลื่นวิทยุเข้าไปเพื่อช่วยลดอาการปวดเรื้อรังนะคะซึ่งอาจจะเกิดจากผ่าตัดหลังไปแล้วไม่หาย แล้วก็ยังมีหลังปวดหลังล้าวลงขา มีปัญหาเกี่ยวเรื่องอาการปวดซับซ้อนนะคะหรือว่าเราเรียกว่า complex regional pain syndrome มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดแดงที่ขา ค่ะ นะคะแล้วก็ทำให้เหมือนว่าขาดำแล้วก็มีอาการปวดเท้า ค่ะ นะคะอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะแล้วพอถึงเวลาเนี่ยมันก็จะเหมือนโทรศัพท์มือถือเลย เราสามารถใช้แบตเตอรี่ในการที่จะเข้าไปชาร์จได้นะคะ ค่ะ โดยการที่เราเอาตัวสายเนี่ยรัดกับตัวสะโพกของเรา แล้วก็ไปแนบกับตัวแบตเตอรี่ แล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะคะแล้วก็มีรีโมทในการที่เราจะปรับเพื่อปรับความแรงในการกระตุ้น ซึ่งอาจจะปรับเปลี่ยนไปทำท่าหรือว่าในกรณีที่ว่าสายมีการเคลื่อนนะคะแล้วก็มันจะตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ตัวรีโมทเนี่ยมันจะบอกว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่เราต้องชาร์จหรือยังกับปรับลูกเล่นได้นะคะซึ่งไอ้เครื่องนี้สามารถช่วยได้เยอะค่ะสำหรับลดอาการปวดเรื้อรัง ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้วันนี้เราได้ทราบหลากหลายวิธีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการบรรเทาความเจ็บปวดนะคะ ซึ่ง ค่ะ วันนี้ทุกคนเนี่ยได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เห็นภาพทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ ค่ะ ครบทุกองศาทางเลือกสู่ทางออกของการดูแลอาการเจ็บปวดอย่างตรงจุดด้วยแนวทางดูแลที่ทันสมัยปลอดภัยและเหมาะสมกับแต่ละบุคคลบรรเทาความเจ็บปวดฟื้นฟูร่างกายด้วยเทคนิคการรักษาที่ผสานนวัตกรรมทางการแพทย์และศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เพื่อให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการช่วยให้ทุกคนเข้าใจแนวทางการดูแลและเลือกวิธี
ที่เหมาะสมกับตัวเองได้พริมาขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากความเจ็บปวดและมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆวันขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ